และช่วงนี้เชิญรับฟัง1 นาทีกับกปท.ครับไฟสัญญาณฉุกเฉินจะช่วยให้ปลอดภัยหากใช้ถูกต้องและจะเป็นอันตรายอย่างมากหากใช้ผิดโอกาสการเปิดไฟสัญญาณฉุกเฉินจะทำให้ไฟเลี้ยวทั้ง4กระพริบขึ้นพร้อมๆกันซึ่งควรใช้ในกรณีที่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นเช่นเตือนให้ผู้ขับขี่คันอื่นทราบว่ารถคันนั้นกำลังขัดข้องมีปัญหาหรือเสียจนไม่สามารถวิ่งต่อได้ตามปกติหรืออาจใช้ไฟสัญญาณฉุกเฉินในขณะที่จอดรถชั่วคราวตามข้างทางเพื่อให้รถคันอื่นระมัดระวังโดยไม่ควรเปิดไฟสัญญาณฉุกเฉินขณะขับรถผ่านทางร่วมทางแยกโดยเด็ดขาดเพราะจะทำให้ผู้ขับรถคันอื่นไม่ทราบทิศทางที่รถคันนั้นจะไปเพราะไฟเลี้ยวทั้ง4จะกระพริบขึ้นพร้อมกันทำให้เกิดความสับสนต่อผู้ร่วมทางและทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะกรมการขนส่งทางบกกำหนดให้รถโดยสารสาธารณะและรถบรรทุก10 ล้อขึ้นไปที่จดทะเบียนใหม่ทุกคันต้องติดตั้ง GPS ที่เชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการขนส่งทางบกเพื่อเพิ่มมาตรฐานความปลอดภัยในการใช้บริการมั่นใจทั่วไทยรถใช้ GPS ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ